in Thailand, very similar. But as I said also last time, these are the official figures. The true figures are probably a lot higher than that. Well, same as the death figures in Thailand as well as Thailand, yes. Yeah. True. Now, after the election on the 7th, even though the results of the election is not yet announced, ผลการเลือกตั้งยังไม่ประกาศ but the war already started. Yes, because as I said also before, because certain parties were excluded from taking part in the elections in the north and northeast, and of course they stages an uproar, and there are so many groups within Burma that are in opposition to the government, and they've been staging their own little protest wars along the border all the way. And there's one thing I reacted a little bit to, that it said that the Thai army, the U.S. trained Thai army. U.S. trained? It said U.S. trained. So I was going to ask, is it true that America's been training the Thai army? Well, they before they bought a lot of weapons from the U.S., but recently there is a treaty between Thailand and the U.S. that we have to cooperate in some kind of training. Once a year, there would be some kind of training or fighting. So this is the same as we have within the NATO countries, that we have common exercises here, there, and everywhere. But I just read that along the border, river up north, they more or less doubled the number of U.S. trained soldiers to make sure that the Karens people would not come into Thailand. But I do believe actually they have opened up now for them to escape. One thing. ท่านผู้ชมคุณแกรมโบได้ติดตามข่าวสารก็รายงานท่านผู้ชมอย่างนี้ประการที่1ก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คนกว่าประมาณครึ่งประเทศไม่ได้เข้าร่วมการเลือกตั้งนั่นก็คือคนในส่วนหนึ่งก็คือพรรค NLD ขององซานกับนักการเมืองของพรรคนั้นถึงแม้จะมีคนกลุ่มหนึ่งไปตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ไปร่วมแข่งขันด้วยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งรวมทั้งคนที่อยู่ห่างไกลไม่ได้มีหน่วยเลือกตั้งเข้าไปตั้งอยู่เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งคราวนี้ประการที่1ฝ่าย EU ได้บอยคอตหรือไม่เห็นด้วยความจริง EU นี่เขาไม่เห็นด้วยแล้วก็ขณะนี้ฟังว่าประธานาธิบดีโอบามาก็มาที่อินเดีย Did you listen to any words of President Obama talking about Myanmar? It was just what he said. As long as Aung San Suu Kyi was not released from her house arrest, it would not be a free election. It would not be a fair election. And he did say also that the building up to the elections were of such a nature that it would never ever be the type of election that they would commend and they would approve. And they said it was just like there will be no change in Burma. Might be a few new faces, but the politics, the regime would still be there. คุณกราโบรายงานว่าขณะนี้ท่านประธานาธิบดีของอเมริกาโอบามาได้มาเยือนอินเดียนะครับแล้วได้มากล่าวปราศัยว่าการที่รัฐบาลปัจจุบันของพม่าโดยเฉพาะกกต.ที่คุณเต็งเซ็งถ้าผมชื่อผิดก็ขออภัยไม่ได้ปล่อยองซานซูจีให้มาร่วมในกระบวนการการเลือกตั้งด้วยก็แปลว่ากระบวนการเลือกตั้งมันไม่ฟรีไม่แฟร์คือถ้าไม่ฟรีไม่แฟร์แล้วนี่ก็แปลว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบเมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็เข้าใจว่าความหมายอย่างนั้นในทางการทูตก็ถือว่าอเมริกาเองก็คงไม่ยอมรับการเลือกตั้งในพม่าสำคัญก็คือว่า EU เนี่ย EU what did EU say EU แถลงไม่ยอมรับการเลือกตั้งในพม่าก็แคทเธอรีนแอชตันเป็นหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปนะครับได้ออกมาแถลงการระบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ยอมรับได้นอกจากนั้นญี่ปุ่นเองก็ไม่ยอมรับโดยเฉพาะมีผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นชื่อว่าเทรุยามาจิอายุ49ปีเป็นนักข่าวของสำนักข่าว APF ของญี่ปุ่นนะครับ
ได้ถูกทหารพม่าจับกลุ่มตัวขณะที่เข้าไปทำข่าวการเลือกตั้งเรียนว่าการเลือกตั้งของพม่าคราวนี้นี่ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศผมไม่แน่ใจเรื่องผู้สื่อข่าวท้องถิ่นแต่ว่าค่อนข้างจะเงียบเหลือเกินข่าวการเลือกตั้งของพม่าในสากลในอินเทอร์เน็ตในอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างจะเงียบเพราะว่าเขามีการปิดหูปิดตาประชาชนผ่านทั้งเว็บไซต์ผ่านทั้งทีวีวิทยุอะไรต่างๆทั้งหมดรวมทั้งห้ามผู้สื่อข่าวเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในการเลือกตั้งสิ่งที่ผมแปลกใจ I want to talk about ASEAN a little bit สิ่งที่ผมแปลกใจก็คือว่าประเทศอาเซียนที่รวมกันเป็นสหภาพระหว่าง10 ประเทศของเราเนี่ยความจริงน่าจะมีความพยายามใส่ใจเรื่องประชาชนของพม่าน่าจะใส่ใจเรื่องสิทธิมนุษยชนในพม่าพอสมควรแต่ว่าการประชุมอาเซียนซัมมิตที่เวียดนามเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก่อนเลือกตั้งประมาณ1 สัปดาห์ไม่ได้มีการพูดจาในลักษณะที่มันเปิดโอกาสให้อาเซียนให้ผู้สื่อข่าวก็ดีให้ตัวแทนประเทศในอีก9 ประเทศในอาเซียนนี่เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ก็ไม่มีเลยลักษณะอย่างนี้จะมาอ้างว่าไม่อินเตอร์เฟียร์กิจการภายในของกันและกันเนี่ยคือคุณก็ดูประหนึ่งว่าคุณเป็นสมาคมที่เอาเฉพาะพวกรัฐบาลมาคุยกันคุณลืมกิจการของประชาชนคุณลืมเรื่องความยุติธรรมคุณลืมเรื่องสิทธิมนุษยชนคุณลืมเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของคนคุณลืมเรื่องคนตายคุณลืมเรื่องน้ำท่วมคุณลืมเรื่องอะไรต่างๆถ้าเป็นจิตวิญญาณของคนที่ต้องการเน้นกันอยู่นี่ผมคิดว่าเรื่องน้ำท่วมเรื่องการฆ่าคนตายเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้มันต้องเป็นญัตติมันต้องเป็นประเด็นมันต้องเป็นวาระของอาเซียนที่ควรจะนำมาพูดคุยกันวันนี้คุณสุรินทร์พิษสุวรรณเป็นคนเก่งจบฮาร์วาร์ดผมก็ไม่เห็นประโยชน์ของคนจบฮาร์วาร์ดไปแล้วทุกวันนี้มันไม่มีประโยชน์ซะแล้วรัฐบาลเองก็ควรจะได้นำเรื่องนี้สมัยที่ผมก็ไม่อยากเอ่ยถึงคุณทักษิณมากวันนี้เขาก็พยายามโลว์โปรไฟล์พบพลตรีสนั่นก็พยายามไม่แถลงไม่อะไรต่างๆแต่ก็เรียนว่าในช่วงที่อดีตนายกทักษิณทำการบริหารประเทศไทยเนี่ยอาเซียนก็ดีเอเชียก็ดีกำลังขยับฐานะขึ้นเป็นที่ยอมรับของนานาชาติเป็นที่น่าเกรงขามของทั้งญี่ปุ่นของทั้ง EU เขามีความเกรงอกเกรงใจของพวกเราพอสมควรแต่เมื่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรมเข้ามาครอบงำแผ่นดินแถบนี้ผมไม่พูดถึงเฉพาะประเทศไทยผมคิดว่ามันจะลามไปถึงพม่าจะลามไปถึงประเทศอื่นด้วยวันนี้ที่ไม่ต้องรวมอยู่ในพวกเรามี2 ประเทศเท่านั้นมีมาเลเซียกับสิงคโปร์มาเลเซียกับสิงคโปร์นี่ถือว่าเขาก้าวหน้าไปแล้วผมจึงเรียนว่าวันนี้มีความผิดหวังกับอาเซียนเป็นอันมากนอกจากนั้นก็ผิดหวังกับ UN บันคีมูนอีกด้วย so Grambo you want to talk more about international community towards Myanmar Well, actually, I would like to say something about Thailand, because Thailand's got let's talk about Thailand. Thailand's got a problem with Burma at the moment. Now we have displaced people, refugees coming in. Yes. And yesterday it was 5,000, but you said now it's over. What I read about an hour ago was 20 to 25,000 people. มีคนพม่าเข้ามากว่า 25,000 คน And Thailand, of course, wants a good relationship with the neighbors Burma, which means by allowing these refugees in, they, in a way, goes against the Burmese government. On the other hand, the whole world. This is on the humanity. Yeah, but the whole world is watching Thailand because of the bad human records of Thailand. Of Thailand. Sending back the Hmong people, sending back a year ago the Karens people, the boat people, sending out to the sea without engine on the boats to drown. So the world is watching. Yeah, that's a very kind of the Thai people. Yeah, but they kill their own people. Yeah, but the world is watching today what Thailand is going to do with the refugees. So Mr. Double Standard himself, opposite, he will have to please the international community by allowing these refugees to come to Thailand, and he must prove to the international community that he will look after them and protect them. On the other hand, he's got to do something for Burma to keep a good relationship. So he's, as I would say, between a rock and a hard place. What should we do with this 25,000 people just came in yesterday? Yep.
What should Thailand do? Well, you have no choice. You cannot send them back because that would lead to a condemnation of Thailand so great that you would never raise from it again. It's like send them back to be killed. Yes, but you did, or you've done it before, like the boat people, sending them to sea again to drown, never to be found. The Rohingya, yeah. Yes, That was condemned by the world. So the world is reacting to this, and after the Hmong situation last December, when 4,300 Hmong people were sent back against the will of United States, United Nations, and all the Western governments, they warned Thailand not to do it because it was not a free return. The people did not agree to return to Laos, but they were forced back. And Mr. Double Standard opposite, he said at the time, don't intervene, we know what we are doing. And of course, they, to me, did that to please the Lao government to get a better relationship with Lao. And now they're struggling because they want a good relationship with Burma, but they also have to watch the international. Did the UNSCR come in? Oh, yes. Did they give some money to feed these people, or well, that might be the problem because I'm not sure how this is done, but the United Nations refugee section should be overlooking all these refugee people and make sure that they have the proper facilities, clean facilities like water. The hygiene must be top to avoid diseases like we had in Haiti now. And in other places of a similar nature. So the United Nations must come in and overlook the situation and make sure that Thailand is looking after these people well. And as for the costs, I think actually the cost should not be on Thailand. The cost should be on the international community through United Nations. It's only fair, but the responsibilities lies with the Thai government. Well, the problem is the whole problem is with the attitude of the government. The government, I mean the administrators of that government, not just opposite government, but in general. The attitude of the top class is the problem. They don't take life of the people very seriously. They don't give very much importance to a human life. A human life is worth nothing to them unless it's one of their own. Just like in Thailand, 91 people, 92 now, have been killed, but you can see that there's no one convicted, there's no one arrested, there's nobody. But that's again the official figures. You mean it's more than that? It's more than that. It's more than that. And well understood, yeah. And I'm listening to people, I'm talking to people, and also there are lots of people missing. So I think those figures are just be put as pleasant as they could be. So because they control the media. But again, let me summary about our talk. ท่านผู้ชมถ้าฟังภาษาต่างประเทศไม่เข้าใจก็เอาว่าเทศมองไทยวันนี้ผมสรุปให้นิดนึงว่าคุณแกรมโบก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยว่าขณะนี้เราหมายถึงคนไทยประเทศไทยกำลังถูกมองอยู่โดยต่างประเทศนานาชาติทั่วโลกว่าไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่เกิดผู้อพยพเช่นพวกม้งหรือคนกัมพูชาก็ดีคนลาวหรือคนพม่าก็ดีที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยก็มีคนเฝ้ามองอยู่ว่าไทยทำอะไรผมก็ถามกลับไปว่าความจริงเรื่องอย่างนี้ก็เราให้ภาระของเฉพาะคนไทยรัฐบาลไทยแบกหามก็คงจะหนักเกินไปเพราะว่าคนเข้ามาขณะนี้คนพม่าเองนี่ไม่ต่ำกว่า3 ล้านคนนะครับเข้ามาเมื่อวานอีก 25,000 นี่ก็คงจะมากขึ้นอีกเรื่อยๆคนเหล่านี้ต้องอยู่ต้องกินต้องเข้าห้องน้ำต้องรับประทานอาหารต้องเข้าโรงพยาบาลเมื่อยามเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องที่ต้องมีค่าใช้จ่ายลำพังแต่คนไทยที่เป็นคนไทยขณะนี้ที่ถูกน้ำท่วมอยู่ก็ดีหรือไม่ท่วมก็สุดแท้แต่ก็ยังมีปัญหากันมากมายไม่ว่าเรื่องการศึกษาเรื่องโรงพยาบาลเพราะมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอย่างไรคือคำถามใหญ่
คือรัฐบาลเองก็ต้องตอบโจทย์พวกนี้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่เหมาะสมที่สุดคืออะไรสุดท้ายรัฐบาลไทยได้ทำอย่างหนึ่งก็คือว่าเช่นการผลักดันพวกโรฮิงญาไปกลางทะเลลึกที่ทำให้โลกเขาประนามตอนที่บอกว่ามีการผลักดันเรือของพวกโรฮิงญาเข้าไปในท้องทะเลลึกและคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า500คนนั่นก็ถูกประนามโดยโลกเช่นเดียวกันการผลักดันให้ม้ง4,000 กว่าคนกลับไปที่ลาวก็เป็นเรื่องที่ถูกประนามเช่นเดียวกันวันนี้คนก็คงเฝ้ามองอยู่ในเรื่องคนกัมพูชาคนพม่าที่กำลังถูกผลักดันโดยการสู้รบเข้ามาอยู่ที่เมืองไทยอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตขึ้นมาเช่นเดียวกันนั่นก็คือสันติภาพระหว่างประเทศไทยกับเพื่อนบ้านนี่ก็มีความสำคัญผมจึงคิดว่าเมื่อเข้าไปดูในวาระการประชุมของอาเซียนในหัวข้อเหล่านี้มันแทบไม่มีเลยผมเรียนไม่อยากเรียกวิสัยทัศน์ผมเรียนความเห็นนิดหนึ่งว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งหลายไม่ว่าในไทยในพม่ากัมพูชาในลาวก็เกิดจากปัญหาเรื่องความไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีการเปิดโอกาสให้คนได้มีสิทธิเสรีภาพมีการเปิดโอกาสให้คนได้มีการแข่งขันหลักการประชาธิปไตยนั้นก็คือว่าให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนให้เสรีภาพบุคคลนั้นบริบูรณ์ให้มีความเสมอภาคกันในเรื่องกฎหมายในเรื่องโอกาสในเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งสาธารณะผมเรียนว่าการเลือกตั้งในพม่าอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่7ที่ผ่านมานี้ไม่ใช่การเลือกตั้งที่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยในเอเชียนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเหลืออยู่ในสักกี่ประเทศถ้าผมดูที่สุดวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นมาเลเซียเป็นสิงคโปร์ถ้าไม่นับเวียดนามคือเวียดนามเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นสังคมนิยมนะครับลาวก็ถือว่าเป็นสังคมนิยมของกัมพูชานี่ก็อยู่ในลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยที่เอียงไปทางสังคมนิยมแต่วันนี้ก็ถือว่าสงบพอสมควรและให้มีการเลือกตั้งถึงแม้ว่าท่านสมเด็จฮุนเซนจะมีความเข้มแข็งในเลือกตั้งค่อนข้างจะมากก็ตามI said that the whole problem of this whole region of ASEAN is the non-democratic type of governments that we have. So the freedom of people are in vain. The equality is almost none. Election, just like in Burma, is not democracy. It's nothing important at all. So that's why I also convinced the Thai people not to go for election. A moment ago, I mentioned about the 6 member of parliaments, MPs, who were, one is from Ayutthaya himself, and the deputy minister of communication. He would go back and would be able to come back, I think. But he will get rid of that post by the constitutional court, and which is ridiculous. So these are not democracy that we have. So I think the best solution to solve the problem in this whole region, including Thailand, Myanmar, and other countries, we should put the real democracy onto the agenda. Yes, and I'm very glad you are doing it, and the people that you surround yourself with, because it's what's needed is education. You need to tell people really what they are getting. You need to tell people about the politics. Today, it's too much focused on persons rather than politics. You never know what this person's going to give you. He's there mainly for himself, or I would say, you look at the senators, you look at the members of parliament. They switch sides if the money is good enough from the other side. They're not honest in their politics. Too much importance on the individual. Yep, too much importance, and that's why really we need a party that will tell the people exactly what we're going to give them. We need a party that will build on the social side to support the people, and it should be for the people by the people. That's it. And this we cannot do in 2 weeks. We cannot do it in 3 months. It will take years and years. But I need faster by the means of democratic revolution. Yeah.
That's what we need. Yeah. We really need. And absolutely, and I think also people are more ready to start to listen now than they've been before. So many things have happened. It's been proved now that the sort of rallies we've been having are just in vain, because it end up with tears and dead bodies every time. It's not the way to go. So people are ready to listen now to what we can present. We can educate them into the politics, and we can also form groups in smaller communities representing the party, and they can do the schooling like to do in Norway. They have regional groups that take courses they give, and then they pick the best people to represent them for the elections. Is democracy taught in your schools? No, we don't have to. No? No, It's the way of life already. you're born with the idea, and the word democracy is not even mentioned in our constitution. I see. It's something that everyone takes for granted, and it all goes on the majority rule. If you win, that means you have the majority and you shall be in power. And this is respected, and before you can walk and talk, you know about democracy, how it should work. Okay. And there are never ever a question about democracy. ท่านผู้ชมครับ The last minute วันนาทีสุดท้ายผมได้พูดคุยกับคุณเพียร์กรัมโบเกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่งการเลือกตั้งจะต้องเป็นเลือกตั้งที่free and fair ก็คือบริสุทธิ์ยุติธรรมมีอิสระเสรีภาพวันนี้ต้องชื่นชมกับพรรค NLD ขององซานซูจีที่ได้ประกาศบอยคอตการเลือกตั้งเนื่องจากว่าการเลือกตั้งที่ชอบนั้นน่ะต้องเป็นการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยการเลือกตั้งภายใต้อำนาจครอบงำของเผด็จการภายใต้ปากกระบอกปืนไม่ว่าเป็นการเลือกตั้งในประเทศไทยหรือในประเทศพม่าหรือประเทศไหนก็ตามไม่ใช่การเลือกตั้งที่ชอบธรรมเพราะฉะนั้นต้องชื่นชมพรรค NLD แล้วก็องซานที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมการเลือกตั้งในลักษณะภายใต้อำนาจของปืนของเผด็จการที่เป็นอยู่ในพม่าแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะตามมาก็คือสงครามกลางเมืองที่กำลังจะใหญ่ขึ้นอันนี้เราก็เป็นที่น่าเสียดายว่าอาเซียนไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เรื่องที่สองผมถามคุณเพียร์กรัมโบว่าในประเทศเขาการเลือกตั้งประชาธิปไตยเป็นอย่างไรมีการเรียนการสอนกันไหมเขาบอกว่าคนเกิดมากับระบอบประชาธิปไตยเลยไม่ต้องไปเรียนรู้ที่ไหนมันเรียนรู้จากชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นจากพ่อแม่สอนจากสิ่งที่ได้เรียนรู้จากระบบของสังคมที่มันเกิดขึ้นจนคุ้นเคยเป็นวิถีชีวิตประชาธิปไตยแล้วส่วนจะเป็นอย่างไรนี่พวกเรายังเรียนรู้กันอยู่เพราะว่าเราคุ้นกับแต่เผด็จการตั้งแต่เกิดมาจนถึงโตมาจนขนาดนี้บางคนกำลังจะตายก็ยังอยู่ในความเข้าใจผิดว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่อย่างที่ประเทศไทยขณะนี้กำลังเป็นอยู่อันนี้ก็คือความเข้าใจผิดผมจึงเรียนว่าหัวข้อวันนี้เรื่องประชาธิปไตยการเลือกตั้งโดยเราอ้างอิงจากกรณีของพม่ามาเป็นตัวอ้างนั่นก็คือว่าเป็นสิ่งที่สังคมโลกเขาปฏิเสธไม่ยอมรับทั้ง EU ทั้งอเมริกาเขาบอยคอตเขาไม่เอาแม้แต่คนพม่าเองก็ไม่เอาเมื่อคนพม่าเองไม่เอาคนในโลกไม่เอาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคำตอบมันคืออะไรสุดท้ายก็กลับไปสู่ปลายกระบอกปืนกันก็คงจะมีการตายกันอีกมากมายหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นศพตามมาผมเสียใจและเสียดายกับชีวิตคนไม่ว่าในพม่าหรือในประเทศไทยหรือในที่ใดก็ตามครับอ่านเรื่องไทยแล้วผมไปอ่านเรื่องอาร์เมเนียมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไทยขณะนี้ EU กำลังเข้าไปแทรกแซงสิ่งที่เกิดขึ้นในอาร์เมเนียที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้หลักประชาธิปไตยการเปลี่ยนแปลงไปสู่ประชาธิปไตยที่ไม่เป็นธรรมที่นั่นน่าสนใจครับมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยวันหน้าค่อยมาคุยเรื่องนี้กันต่อ Grambo, thank you very much for joining us this evening. It's been a pleasure. And thank you. And ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ MV New Channel นะครับกับผมวิบูลย์แช่มชื่นทุกคืนวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับติดตามพวกเราที่นี่เวลา 5 ทุ่มถึงประมาณ 6 ทุ่มโทรเข้ามาได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับDr. Mr. Gambo